วัสดีจ้าพี่น้องมื้อนี้มาพอกับสาวอิ๋วคนตัวกลม Channel อีกแล้วจ้าพี่น้องจ้ามื้อนี้สาวอิ๋วพามากินของแซ่บจ้าพี่น้องสาวอิ๋วอยากกินแห้งว่าเลยน้ำลายแตกจ้ะยำร่วมจ้าพี่น้องมีทั้งตีนไก่หรือว่าเล็บมือนางจ้ะมาเป็นตอนใหญ่ๆเลยมาเป็นชิ้นใหญ่ๆมีหนวดหมึกน้ำจ้ะนี่มี2-3หนวดมีหมูย่อจ้ะนี่วุ้นเส้นบรรยากาศยามแรงๆจ้ะพี่น้องโอ้อยากกินเหรอจ๊ะมาแซ่บๆน้ำซาวอยู่เดี๋ยวจัดเล็บมือนางซะก่อนเลยแซ่บจ้ะรสชาติจัดจ้านทั้งเลยมือนางสินใหญ่แห้งจ้ะพี่น้องเสียงวัวหน่อยห้อง2-3 เทื่อเลยจ้ะพี่น้องกำลังไล่เขาขอกเผ็ดจ้ะพี่น้องเดี๋ยวขอสาวอยู่กินน้ำก่อนรสชาติจัดจ้านแห้งจ้ะพี่น้อง
ผ็ดแห้งจ้ะเผ็ดคักเลยจ้ะพี่น้องปลาหมึกจ้ะงัวกำลังมากินหญ้าทั้งขางสาวอิ๋วจ้ะพี่น้องเผ็ดแห้งจ้ะพี่น้องสาวอิ๋วสูสดน้ำบ่ไหวจ้ะคันพี่น้องมาคลิปนี้ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สาวอิ๋วน้ำแน่เด้อจ้าอย่าลืมกดกระดิ่งน้ำเด้อจ้าพี่น้องสิได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆไว้พอกันคลิปหน้าจ้าว่าสาวอิ๋วสิพามากินหยังแซ่บๆนำกันอีกสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า